สวัสดีท่านนักธุรกิจท่านสมาชิกแอมเวย์ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่การฝึกอบรมพิเศษนะคะวันนี้นะคะการฝึกอบรมของเรานะคะในหัวข้อเรื่องราวของการเพิ่มโอกาสในการสร้างธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะการฝึกอบรมพิเศษนี้นะคะจะช่วยทุกท่านค่ะเรียนรู้ข้อมูลผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะคะมากขึ้นค่ะพร้อมๆกับท่านจะได้รับทราบแนวทางนะคะในการสร้างธุรกิจผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะดิฉันพิษิณีสิริเขตกรค่ะซูเปอร์วิเซอร์วุโสนะคะแผนกส่งเสริมศักยภาพนักธุรกิจแอมเวย์นะคะจะรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการนะคะตลอดการฝึกอบรมนี้ค่ะการฝึกอบรมในวันนี้ค่ะเราจะแบ่งการเรียนรู้ออกเป็น2ช่วงด้วยกันนะคะโดยช่วงแรกนะคะเราจะมาเรียนรู้ข้อมูลผลิตภัณฑ์นะคะ Nutriplant และเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะคะในหัวข้อการเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชนะคะด้วยผลิตภัณฑ์ Nutriplant ค่ะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากแขกพิเศษนะคะเดินทางมาจากประเทศสหรัฐอเมริกานะคะดร.พาเวลเวียทรัคนะคะดร.พาเวลนะคะเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีนะคะบริษัทไซโตซามแลบอราทอรี่อิงจำกัดประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและในช่วงที่2นะคะเป็นช่วงของการแบ่งปันประสบการณ์สุดพิเศษนะคะในหัวข้อการเพิ่มโอกาสในการสร้างธุรกิจนะคะด้วยผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรอย่างยั่งยืนค่ะวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรคู่2ผู้สถาปนานะคะอาจารย์สุเทพอาจารย์อุไรคู่สกุลนิรันดร์นะคะก็จะมาแบ่งปันประสบการณ์ดีๆนะคะในวันนี้ค่ะและวันนี้อาจารย์ไม่ได้มาเพียงลำพังนะคะอาจารย์มีนักธุรกิจแอมเวย์นะคะระดับแพลตินัมและสูงขึ้นไป3รหัสนะคะที่เป็นเกษตรกรตัวจริงนะคะแล้วก็ทำธุรกิจแอมเวย์ด้วยนะคะจะมาเล่าให้พวกเราฟังนะคะกับ3กลุ่มพืชหลักนะคะก็คือปาล์มน้ำมันนะคะข้าวและมันสำปะหลังนะคะท่านก็รอฟังนะคะในการแบ่งปันช่วงที่2ค่ะก่อนเข้าสู่การเรียนรู้นะคะเรื่องราวของการเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชด้วยผลิตภัณฑ์ Nutriplant ค่ะขอนำทุกท่านนะคะมาชมวิดีโอนะคะผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะคะเป็นการแนะนำกลุ่มผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะคะว่าแบ่งกลุ่มเป็นกี่กลุ่มนะคะแล้วก็มีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างนะคะเรียนเชิญชมได้เลยค่ะ
ในช่วงนี้นะคะคิดว่าทุกท่านน่าจะพร้อมสำหรับช่วงที่1ของเราแล้วนะคะเราจะมาเรียนรู้นะคะข้อมูลผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะคะว่า Nutriplant นะคะจะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชได้อย่างไรนะคะวันนี้เราได้รับเกียรติจากดรพาเวลเวียทรัคนะคะดรพาเวลเนี่ยเป็นผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีนะคะบริษัทไซโตซามและบริษัทลีอิงนะคะประเทศสหรัฐอเมริกานะคะและก็ยังเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตพืชนะคะแล้วก็ธาตุอาหารที่มีต่อพืชค่ะและในการบรรยายในช่วงแรกของดรพาเวลนะคะเราได้รับเกียรติจากผู้แปลภาษารับเชิญนะคะคนพิเศษนะคะนักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรนะคะคุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นะให้เกียรติเป็นผู้แปลภาษารับเชิญนะคะทุกท่านพร้อมหรือยังคะพร้อมแล้วถ้าพร้อมแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆสำหรับช่วงแรกของเราเลยค่ะร่วมเรียนรู้แบบเจาะลึกผลิตภัณฑ์ Nutriplant และเทคโนโลยีที่ทันสมัยการเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืชด้วยผลิตภัณฑ์ Nutriplant โดยดรพาเวลเวียทรัคผู้อำนวยการฝ่ายเทคโนโลยีบริษัทไซโตซามลาบอราทอรี่อิงค์ประเทศสหรัฐอเมริกาผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตพืชและธาตุอาหารที่มีประโยชน์ต่อพืชและผู้แปลภาษารับเชิญคุณธเนศคุณกนกวรรณเต็มทรัพย์อนันต์นักธุรกิจแอมเวย์ระดับเพชรสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้ไม่ต้องแปลเลย Thank you so much for coming here ขอบคุณครับที่ได้สละเวลามาที่นี่นะครับ and especially for working very hard with the Nutriplant products และขอบคุณสำหรับการทำงานอย่างหนักในการใช้ผลิตภัณฑ์ Nutriplant นะครับ I really appreciate all your work and this is one of the most successful places really we are with the Nutriplant products แล้วก็มีความชื่นชมในการทำงานหนักของท่านจริงๆนะครับแล้วก็เมืองไทยเนี่ยครับเป็นตลาดที่ใช้ Nutriplant ได้ดีที่สุดในโลกเลยครับ This is my second time here in Thailand ก็มาเมืองไทยเป็นครั้งที่2นะครับ I really love the culture people and the food ชอบคนไทยชอบวัฒนธรรมแล้วก็ชอบอาหารไทยด้วยครับตอนนี้ and I wish I could come here more often คราวหน้าจะมาบ่อยๆกว่านี้ครับ Well, you are probably wondering what is the purpose of these presentations. คุณอาจจะสงสัยแล้วมาทำการพูดเรื่อง presentation ครั้งนี้เพื่ออะไรกัน You have many Nutriplant products on the market. คุณมีผลิตภัณฑ์ Nutriplant เยอะมากนะครับ And every product is very unique and important. แต่ละผลิตภัณฑ์นะครับมีความเป็นเอกลักษณ์และมีความสำคัญด้วย So what we'll try to do, give you the information why each product it need to be treated separately, but also at the same time, when you apply those group of the products, you get the highest benefits. ก็ท่านจะได้รู้ว่าแต่ละอย่างเนี่ยครับมันมีวิธีการใช้แต่ละตัวในประโยชน์กับพืชยังไงและถ้าเกิดใช้รวมกันในสัดส่วนในจังหวะที่เหมาะสมแล้วจะให้ผลผลิตที่ดีขึ้นมาก We'll also focus on really to show you how the Nutriplant product help plants overcome stress. และเราจะแสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Nutriplant เนี่ยครับจะช่วยให้พืชเนี่ยครับสามารถจัดการกับความเครียดที่มาที่พืชของเราเนี่ยได้ยังไง And you already know that the drought heat here is one of the biggest challenges to grow crops. ความแห้งแล้งและความร้อนเนี่ยครับเป็นความท้าทายอันหนึ่งสำหรับการเพาะปลูก But at the same time, you can already, probably many of you can also testify that many of the Nutriplant products help the plants to overcome stress. หลายคนในที่นี้ก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แล้วว่าตัว Nutriplant เนี่ยครับสามารถช่วยจัดการให้พืชมีผลผลิตดีขึ้นกว่าปกติได้มากยังไง So what we'll try to do, give you more in-depth information, what is happening in the plant and how the Nutriplant helps the plant to overcome the stress. และวันนี้เราก็จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมในเชิงลึกว่าที่มันได้ผลอย่างนั้นที่หลายคนประสบเนี่ยครับมันเกิดอะไรขึ้นในตัวต้นพืชแล้วก็ทำให้พืชจัดการกับความเครียดได้ยังไง
And generally, when you look at the crops, they produce on average at 24% of the yield potential. โดยเฉลี่ยนะครับพืชที่เราเพาะปลูกนะครับเขาดูแล้วเนี่ยว่ามันเติบโตประมาณแค่ 24% ของศักยภาพของมันเองครับ The 65% of the yield reduction is due to the abiotic stress. For example, heat, drought, insufficient rainfall. แล้วก็ในการลดลงของผลผลิตเนี่ยนะครับประมาณ 65% นะครับเกิดจากความเครียดที่ไม่ได้มาจากสิ่งมีชีวิตเช่นความร้อนความเย็นหรือว่าความแห้งแล้งเป็นต้น But also, there's a biotic stress, for example, diseases and insects, and those contribute to 11% of the yield reduction. อีกส่วนหนึ่งคือ 11% ของการลดลงของผลผลิตเนี่ยครับเกิดจากความเครียดจากสิ่งมีชีวิตเช่นโรคของพืชหรือว่าแมลงกัดกินครับ In addition to this, you have some other stresses, where over-fertilization, for example. และอีกส่วนหนึ่งท่านก็อาจจะเกิดความเครียดอีกด้านหนึ่งได้ครับ Also, insufficient fertilization to the soils. เช่นการให้ปุ๋ยที่ไม่มากพอ Over-application of the chemicals. หรือการใส่สารเคมีมากเกินไป Weeds also contribute to the yield reduction. วัชพืชก็ทำให้ผลผลิตลดลงครับ But also, at the same time, when the plant is under stress, it contributes to the production of the reactive oxygen species. ในภาวะที่พืชเจอความเครียดไม่ว่าแบบไหนเนี่ยครับมันจะทำให้พืชเนี่ยสร้างออกซิเจนชนิด reactive หรือเราเรียกว่า ROS. So, for example, when the plants are under drought stress or heat stress, what is first happening? The leaves are wilted or curling. และอย่างยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดภาวะแห้งแล้งขาดน้ำเนี่ยครับสิ่งที่เราเห็นก็คือพืชเนี่ยครับใบมันอาจจะเหี่ยวหรือมันหงิกงอ The leaf stomata are closed, so there is no exchange of gases. There is no intake of the carbon dioxide and no release of oxygen. ปากใบของพืชมันก็จะปิดนะครับการหายใจของมันเช่นจะรับคาร์บอนไดออกไซด์เข้าไปจะคายออกซิเจนออกมาก็ทำไม่ได้ So when the oxygen is trapped, of course, it's not good for the plant because it creates we call it the oxygen, reactive oxygen species. So these are the compounds with the oxygen, with basically bombarding the organelles within the cell. และตอนที่ออกซิเจนมันถูกกักแล้วมันคายออกมาไม่ได้เนี่ยครับมันก็จะเกิดสารประกอบอันหนึ่งเรียกว่าออกซิเจนชนิด reactive หรือเราต่อไปนี้เราจะเรียกว่า ROS เนี่ยครับไอ้ลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับมันจะทำลายอวัยวะเล็กๆในเซลล์ของพืชนะครับทำให้เกิดความเสียหาย And once the organelles are destroyed, those ROS decreases and damages the cell walls, so the electrolytes are released. และนอกจากทำลายตัวอวัยวะในเซลล์แล้วมันยังทำลายผนังเซลล์ด้วยนะครับนั่นทำให้ของเหลวหรืออิเล็กโทรไลต์ในเซลล์เนี่ยรั่วออกมาด้วย So when the electrolytes are released, what you see on the surface of the leaves, first yellowing and then brown spots. และสิ่งที่เราเห็นจากด้วยตาของเราเมื่ออิเล็กโทรไลต์มันรั่วออกมานะครับก็คือว่าใบพืชเป็นสีเหลืองครับหรือเป็นสีน้ำตาล And some of the examples of the ROS, for example, are superoxide, hydrogen peroxide, and hydroxyl radical. ตัวอย่างของ ROS นะครับก็เป็นซูเปอร์ออกไซด์หรือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์นะครับหรืออนุมูลอิสระไฮดรอกซิลครับ Also, in some literature, you can see that ROS is also called free radical. ในเอกสารหลายอย่างนะครับคำว่า ROS เนี่ยก็เทียบเท่าเหมือนกันกับอนุมูลอิสระครับ One of the questions you may have is how the Nutriplant product, for example, AG, helps to reduce ROS. คุณอาจจะสงสัยแล้วผลิตภัณฑ์ Nutriplant เช่น AG เนี่ยครับจะช่วยปกป้องให้มันจากอนุมูลอิสระหรือ ROS ได้ยังไง The AG has very high antioxidant activity and basically is donating electrons and neutralizing the free radicals or ROS in the cell. ก็ AG เนี่ยครับจะมีกิจกรรมทางด้านต้านอนุมูลอิสระเยอะมากนะครับสิ่งที่มันทำคือมันสละอิเล็กตรอนของมันเนี่ยให้กับ ROS เพราะฉะนั้น ROS มันก็จะกลายเป็นกลางครับไม่ทำอันตราย And because of that, when you apply the AG, you don't see so much damage on the leaves. งั้นเมื่อคุณใช้สเปรย์พ่น AG ลงไปนะครับคุณจะพบว่าใบของพืชไม่ค่อยถูกทำลายเท่าไหร่ The IRS under normal conditions is produced by plants.
จริงๆ ROS เนี่ยครับธรรมชาติพืชมันก็สร้างอยู่ภายในของมันอยู่แล้ว But this is as a secondary messenger to regulate the hormone in the plants. มันสร้างขึ้นมาเพื่อการส่งผ่านข้อมูลให้พืชในการเจริญเติบโตครับ And those hormones regulate, for example, opening, closing leaf stomata, pushing the root down, or seed germination, and many other processes. การทำให้มันส่งผ่านข้อมูลอันนี้ครับไปควบคุมเรื่องการสร้างฮอร์โมนและฮอร์โมนเนี่ยครับก็จะไปควบคุมการทำงานของพืชเช่นการปิดเปิดใบการที่รากอย่างลึกลงเพิ่มขึ้นหรือการงอกของพืชออกจากเมล็ดของมัน Because of the ROS or free radicals, where the lipid cell is, the walls are broken, and then the cells are not stable. There is exchange very easy of the fluids. อย่างตัวอย่างนะครับ ROS มันจะทำลายส่วนในลิปิดเนี่ยครับในเซลล์ของพืชเนี่ยครับเมื่อเซลล์ส่วนที่เป็นลิปิดเนี่ยมันถูกทำลายนะครับมันก็จะอ่อนแอและขณะเดียวกันการควบคุมการไหลของเหลวในเซลล์เนี่ยก็ควบคุมไม่ได้ And just to show you the example, really how much the Nutriplant AG is helping to reduce the damage, we did the experiment. อยากจะแสดงให้เห็นนะครับว่าเมื่อทำการทดลองเนี่ยครับทดสอบดูเนี่ย Nutriplant AG ช่วยลดความเครียดเหล่านี้หรือผลกระทบอันนี้ได้ยังไง We had two groups of plants. One was untreated, another one was treated 1 week and 1 day before exposing to drought. ก็เป็นพืช2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรพิเศษนะครับกลุ่มที่2เนี่ยจะฉีดyou use AG AG, just AG. เราพ่น AG เนี่ยครับ1 สัปดาห์แล้วก็1 วันก่อนทำการทดลอง And without the application of AG, what happened? Well, because of the drought, especially after 4 hours, we had more than 90% damaged cells. ก็หลังจากเราทดลองทำให้เกิดความแห้งแล้งกับพืชอันนั้นนะครับเมื่อผ่านไปประมาณ4 ชั่วโมงเนี่ยครับมันแสดงผลกระทบความเครียดนี้ออกมาถึง90 กว่า%. And the way we evaluated damaged plants based on the released electrolytes from the cells. เวลาเราวัดว่าพืชเนี่ยมันถูกทำลายไงเราวัดเพราะว่ามันถูกทำลายแล้วมันมีอิเล็กโทรไลต์ไหลออกมารั่วซึมออกมามากแค่ไหนนี่คือการวัดของเรา So with the AG application, of course, we reduced the amount of the ROS. และเมื่อในส่วนกลุ่มที่ใช้AG นะครับมันลดความเสียหายจาก ROS ได้มากทีเดียว And because of that, we reduced damage to the cells by ROS and by, on average, 55%. เพราะฉะนั้นเราลดความเสียหายอันนี้นะครับได้มากถึง 55% ทีเดียวครับ Okay. When you look at the stress in plants, the plants will go through stressful situation, heat, drought, and many other stresses. เมื่อเราเพาะปลูกนะครับตัวพืชเองเนี่ยครับจะผ่านความเครียดจากความเปลี่ยนแปลงไม่ว่าความแห้งแล้งความร้อนต่างๆอยู่ตลอดเวลา And this will contribute to the yield decreases. และทุกอย่างเหล่านี้มันจะมีผลกับการผลผลิตตอนท้ายด้วย But the stress during the critical stages will be the most damaging to plants. และถ้าเกิดความเครียดมันเกิดช่วงระยะวิกฤตของพืชเนี่ยนะครับมันจะมีผลอย่างมากกับผลผลิตสุดท้าย And stress during those stages will decrease significantly the yield of the crops. แม้นเกิดความเครียดนะครับในช่วงเวลาสำคัญเหล่านั้นนะครับผลผลิตจะตกต่ำมาก So with the application of Nutriplant product, what we are doing, trying to help the plant to overcome those stress situations. สิ่งที่เราใช้ Nutriplant เนี่ยครับก็คือใช้เพื่อให้ช่วยให้พืชเนี่ยครับสามารถจัดการกับความเครียดที่เกิดกับมันได้ดียิ่งขึ้น especially on those critical stages and produce higher yields. โดยเฉพาะช่วงเวลาวิกฤตนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีการอธิบายว่าช่วงนั้นคืออะไรบ้างและจะมีผลทำให้ผลผลิตดีขึ้น And one of the things I'd like to show you at the genetic level how the AG is helping plants to overcome that stress. คราวนี้เรามาเรียนชีวะกันนะครับเราจะคุยกันถึงระดับพันธุกรรมของพืชเลยนะครับว่า Nutriplant AG เนี่ยช่วยให้พืชเนี่ยครับแสดงศักยภาพเต็มพันธุกรรมของมันได้ยังไง And this may be a short course on the genetics, but ตอนนี้เหมือนกับเรียนพันธุกรรม101นะครับนักเรียน but let me just give you an overview and then we'll go a little bit deeper. ก็เรามาดูภาพรวมก่อนนะครับ So it starts from the DNA. The information is
transcribed to the messenger RNA. เริ่มต้นนะจาก DNA ของพืชนะครับจาก DNA เนี่ยมันก็จะส่งผ่านข้อมูลไปที่messenger RNA ครับ The messenger RNA contains the information about the specific amino acids. ใน messenger RNA เนี่ยครับมันจะใส่ข้อมูลเฉพาะในการว่ามันจะไปทำอะไรต่อ And during the translation process, we have a production of the proteins and enzymes. และพอมันบอกจะทำอะไรต่อมันก็จะไปกระตุ้นให้พืชในการสร้างไม่ว่าจะเป็นกรดอะมิโนหรือโปรตีนต่าง And of course, during that time, the plant really decided about the yield potential. ๆและตอนนั้นเองนะครับถ้าเป็นช่วงราววิกฤตนะครับพืชก็จะตัดสินใจว่ามันจะเติบโตมากน้อยหรือออกผลออกดอกมากแค่ไหน And when you look at where the genes are located in the plant chromosomes. นี่นะครับจีนนะอยู่ในโครโมโซมของพืช Now, the genetic information on the same like humans is they're like a roadmap for the plant about the potential of the crop. จีนมันก็เหมือนกับจีนในพืชหรือในสัตว์ในคนก็เหมือนกันครับมันจะระบุข้อมูลว่าเนี่ยศักยภาพของมันเนี่ยครับในการเติบโตมีมากน้อยแค่ไหน So how we can change the plant DNA? และเราจะสามารถเปลี่ยนแปลง DNA ของพืชได้วิธีใดบ้าง One is the standard breeding, where the plants are bred together, and then you have a new variety, for example. ประการแรกก็คือการผสมพันธุ์พืชตามแบบดั้งเดิมนะครับเอาเกสรนู้นเกสรนี้ผสมกันแล้วก็ได้พืชอันใหม่ And then you have genetic engineering, which is used widely by Monsanto. และอีกวิธีหนึ่งก็คือใช้วิศวะพันธุกรรมนะครับบริษัทที่ทำเรื่องนี้มากๆคือ Monsanto which produces the genetically modified organisms. ก็สามารถในการผลิตออกมาที่เราเรียกว่าพืช GMO นั่นเอง So just to look at the differences between those two. นะฮะเราก็มาดูความแตกต่างนะครับ With the standard plant breeding, well, of course, you try to move the desirable genes to the new variety, for example. ในวิธีการผสมพันธุ์พืชแบบดั้งเดิมนะครับเราก็พยายามจะหาสายพันธุ์ดีๆมาผสมกับอีกสายพันธุ์หนึ่งเพื่อถ่ายทอดสิ่งดีๆไป But at the same time, in most cases, you also move those undesirable genes. แต่ขณะเดียวกันบ่อยครั้งนะครับมันก็จะมียีนที่เราอาจจะไม่ต้องการไปแต่มันติดไปด้วยครับ If you use the genetic engineering, what is happening, you only move the desirable genes to the new variety. แต่สำหรับวิศวะพันธุกรรมนะครับเขาเลือกเฉพาะเลยนะครับว่ายีนอันไหนต้องการเอาไปและเอาไปเท่านั้นครับ And one of the things I want to emphasize here, the Nutriplant is not changing plant DNA. แต่ถึงแม้จะให้เรียนรู้เรื่องพันธุกรรมแต่ย้ำตรงนี้นะครับว่าผลิตภัณฑ์นิวทริแพนไม่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลง DNA ของพืชนะครับไม่เลยนะครับ And I will show you exactly what is really, what the plant, the Nutriplant fits really and how it helps at the genetic level. So we'll go through some stages. แต่ถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลง DNA ของพืชแล้วมันทำไงเกี่ยวกับ DNA อันนั้นล่ะครับ So one of the most important is the gene expression of the plant. สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่าการแสดงออกของทางศักยภาพทางพันธุกรรมของพืชครับ And this is during the time where the information is moved from the plant DNA to messenger RNA. นี่เป็นช่วงเวลาว่าข้อมูลข่าวสารจาก DNA ของพืชนะครับส่งผ่านไปที่ messenger RNA ช่วงนั้นแหละครับ During that time, we may be able to change the number of messenger RNA produced. สิ่งที่เราสามารถทำได้คือไม่ได้เปลี่ยนแปลง DNA แต่กระตุ้นทำให้สามารถถ่ายทอดข้อมูลลงไปที่ messenger RNA เนี่ยมากขึ้นได้ครับ So during this process, really, the more messenger RNA produced for the specific area help with the plant genetic expression for that area. เพราะฉะนั้นพอเรากระตุ้นให้มีการสร้างส่งข้อมูลไปที่ messenger RNA มากขึ้นเนี่ยครับมันก็สามารถไปสร้างฮอร์โมนสร้างการเติบโตได้มากขึ้นครับ So with the Nutriplant, what we've seen that we are improving the production of specific messenger RNA, which contains the information about specific amino acids. สิ่งที่เราพบว่าตัว Nutriplant AG เนี่ยครับมันไปแล้วก็ช่วยกระตุ้นในการสร้าง messenger RNA เนี่ยมากขึ้นแล้วก็
แต่ละอย่างเนี่ยครับมันสามารถออกไปในการช่วยเพิ่มผลผลิตได้หลากหลายมากขึ้น Because of specific amino acids, what we see a production of specific proteins and enzymes which directly help the plants to overcome stress. เราก็พบว่าไอ้การสร้างจากการที่เรากระตุ้นด้วย AG เนี่ยนะครับมันสร้าง messenger RNA ซึ่งเป็นกลุ่มที่สร้างโปรตีนช่วยในการจัดการกับความเครียด Going maybe to the other steps, where during the translation process, the information is moved from messenger RNA to the ribosomes. ในขบวนการส่งข้อมูลอันนี้นะครับมันก็ส่งจาก messenger RNA ต่อไปที่ไลโปโซมอย่าเพิ่งงงนะครับเดี๋ยวจบแล้ว During the translation process, the information is moved from messenger RNA to transport RNA. นะข้อมูลส่งจาก messenger RNA นะฮะไป transport RNA. And at this time, there is a production of amino acids and specific proteins. ตอนนั้นเองครับกำลังจะสร้างกรดอะมิโนเฉพาะอย่างและกำลังจะไปสร้างต่อเป็นโปรตีนชนิดต่างๆ And then those proteins and also additionally the enzymes are moved to the certain areas of the plant. และก็โปรตีนและเอนไซม์เหล่านี้ที่สร้างขึ้นมาครับมันก็จะไปในจุดต่างๆของพืชนะครับแล้วก็ช่วยให้พืชเจริญเติบโตได้ดีนะเริ่มเข้าใจแล้วใช่ไหม I know it's complicated, but I won't stay here for 1 hour explaining this. จริงๆเขาก็ทราบนะว่ามันซับซ้อนสามารถอธิบายตรงนี้ให้ละเอียดอีกชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะครับ We have so many other things to cover. แต่เรามีอีกเยอะนะ So, we know already, we can basically measure how much messenger RNA is produced. เราสามารถวัดได้เลยนะครับว่า messenger RNA ที่สร้างขึ้นเนี่ยครับมีเพิ่มขึ้นมากแค่ไหน So we can very easily evaluate the impact of Nutriplant products. เพราะฉะนั้นเราสามารถประเมินได้เลยว่าผลกระทบจากการใช้ AG เนี่ยครับมากน้อยเพียงใดครับ So yes, we see higher number of messenger RNA, and at the end we see higher number of specific proteins and enzymes which help plants overcome the stress. ตอนที่เราวัดเนี่ยครับเราวัดเจอว่ามันมี messenger RNA เพิ่มขึ้นมากขณะเดียวกันผลต่อเนื่องมันก็มีโปรตีนชนิดต่างๆ เพิ่มขึ้นมากซึ่งมีผลต่อการเติบโตของพืช One of the things we also did with the Arizona State University อีกสิ่งหนึ่งที่เราทำงานวิจัยที่มหาลัยของรัฐที่อาริโซนา to evaluate the gene expression of Arabidopsis thaliana. เราก็ดูว่าการแสดงออกของพืชตัวอย่างอันนี้เนี่ย Arabidopsis thaliana. So we had 2 groups of plants, one control untreated, another with the treated with AG. แล้วก็ใช้พืชอันนี้นะครับเป็นแบ่งเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งเนี่ยไม่ได้ใช้ AG อีกกลุ่มหนึ่งใช้ Nutriplant AG. And the one treated with AG was treated 1 week and 1 day before doing the measurements. ในช่วงการทดลองเนี่ยครับเราจะฉีดพ่น AG เนี่ยครับ1สัปดาห์และ1วันก่อนจะทำการทดลอง So after sending all the samples to university, they were able to do the microarray assay. พอเราทำการทดลองเสร็จเราก็ส่งผลลัพธ์เนี่ยครับไปที่มหาลัยนะครับเขาสามารถวิเคราะห์ในระดับโมเลกุลเลย And determine if there was a change in the expression of the genes, means if the genes were upregulated, downregulated, or no change in the expression. เขาก็จะตรวจดูว่ายีนของพืชเนี่ยครับมันมีการเปลี่ยนแปลงทางดีขึ้นทางแย่ลงหรือไม่เปลี่ยนแปลง So what was very interesting here, well, of course we knew that from the beginning when the product was on the market, in the field condition, that it helps plants overcome stress. จริงๆเรารู้ผลลัพธ์นะครับว่าผลิตภัณฑ์ที่เราคิดค้นออกมามันใช้งานได้จริงในห้องแลบของเรามันใช้งานได้จริงในภาคสนามว่าพืชเนี่ยจัดการกับความเครียดได้ดีเติบโตขึ้นมา So now at the molecular level we're able to tell a little bit more what is happening. พอให้ทางมหาลัยเขาวิเคราะห์ออกมาแล้วเนี่ยเราก็เลยทราบถึงระดับโมเลกุลเลยครับว่ามันมีผลยังไงบ้าง So with the application of the AG, we're able to improve the genetic expression of the plant for the areas which relate to the stress management in the plant. จากการวิเคราะห์ก็พบว่าการใช้ Nutriplant AG เนี่ยครับทำให้การแสดงออกของยีนนะครับและเป็นยีนกลุ่มที่
ออกไปจัดการกับความเครียดของพืชด้วยโอ้โหเก่งเนาะ So basically, we have the field trials and then the lab trials, really to show and confirm what we've seen already in the field conditions. เพราะฉะนั้นเราเห็นผลลัพธ์ทางภาคสนามแล้วเราก็เห็นผลลัพธ์ทางห้องแลบนะครับคอนเฟิร์มเรื่องเดียวกันเลยนะครับไอ้กลุ่มนี้ครับ Now, so what we can really conclude on this, that yes, with the application of AG, why improve in reducing the plant stress and improving the yield and quality. เพราะฉะนั้นจากแค่ข้อมูลเหล่านี้เราก็พอสรุปได้ว่าจากการที่เราใช้ Nutriplant AG เนี่ยครับจะช่วยให้พืชเนี่ยครับจัดการความเครียดได้ดีขึ้นและสามารถเพิ่มผลผลิตของตัวมันเองเนี่ยตามธรรมชาติของยีนของมันได้ดียิ่งขึ้น And one of the important parts is, well, you see that helps to overcome the stress, but what we see in the field, the plant is more efficient with water, more efficient with nutrients, and produce higher quality yield. มันเกิด2ส่วนนะครับส่วนแรกเราก็เห็นแล้วโดยเฉพาะทางภาคสนามว่ามันจัดการความเครียดได้ดีนั่นอันที่1อันที่2คือมันจัดการเรื่องระบบน้ำภายในต้นพืชเองแล้วก็ระบบธาตุอาหารภายในต้นพืชเองได้ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นการเติบโตก็ยิ่งดียิ่งขึ้นครับ So one of the main things here is to make sure we reduce or control the production of the ROS. ในสิ่งที่เราทำนะครับเราจะทำการควบคุมการผลิต ROS นะครับหรือทำให้มันลดลงได้ยังไง And to show you a little bit more in depth what is happening at the cell level, เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาเรียนรู้เพิ่มนะครับว่าไอ้สิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วมันมีผลในระดับเซลล์ยังไง I'll show you a few examples how, for example, here in lipids, the walls are broken, the cell is not stable, and the fluids can move either way. ถ้ามามีผลเสียนะครับ ROS มีผลเสียกับลิปิดภายในเซลล์ของพืชเนี่ยครับมันจะทำให้ผนังของลิปิดเนี่ยมันอ่อนแอหรือเสียหายนะครับแล้วก็การควบคุมการไหลของเหลวภายในเซลล์เนี่ยครับควบคุมไม่ได้ Also, overproduction of ROS damages the proteins. และขณะเดียวกัน ROS ก็ยังไปทำลายเกี่ยวกับการผลิตโปรตีนหรือโปรตีนที่ผลิตแล้วด้วย So many times what we will see bronchial links, เช่นโปรตีนเนี่ยครับสายโปรตีนถูกทำลายเสียหาย cross-linking, หรือเป็นการเกาะกันแน่นเกินไป inactivation of enzymes, หรือว่าเอนไซม์เนี่ยนะครับถูกผลิตไม่ได้ดี and sometimes going back to the amino acids. บางทีมันก็แตกสลายกลายเป็นกรดอะมิโนไปย้อนกลับไปซะอย่างนั้น In DNA, what we see many times, of course, broken links, mutation changes, แล้วก็ถ้า ROS มันไปทำลายถึงระดับ DNA นะครับก็อาจจะทำให้สาย DNA เนี่ยนะครับขาดลงนะครับหรือว่าแตกสลายหรือว่าแม้แต่กลายพันธุ์ไปก็มีครับ so the basic processes of the plants are highly affected. เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าขบวนการในตัวพืชนะครับโดนผลกระทบเยอะแยะมาก So one of the most important things is to reduce or control overproduction of ROS. เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องทำก็คือว่าควบคุมการสร้าง ROS ภายในพืชให้ได้ดีหรือลดมันลงไปนั่นเอง Once the damage happens and the organelles are damaged, cell walls are damaged, electrolytes are released, there's nothing we can do. เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ทำตรงนี้นะครับและ ROS มันมีมากและมันไปทำลายอวัยวะหรือว่าผนังเซลล์แล้วเนี่ยครับการทำให้มันกลับคืนดีมันทำไม่ได้ครับ So it's important really to add the AG at the right time to reduce the damage. เพราะฉะนั้นมันจะต้องฉีดพ่น AG เนี่ยครับถูกจังหวะเวลาเพื่อลดความสูญเสียก่อนที่มันจะเกิดขึ้นครับ In chloroplast, for example, what is happening, the thylakoids are damaged, so it affects the photosynthesis. And as you know, the photosynthesis is related to the yield. อย่างเช่นคลอโรพลาสต์นะครับในเซลล์ของพืชเนี่ยครับถ้าถูก ROS ทำลายนะครับการสังเคราะห์แสงของมันก็ทำได้ไม่ดีเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าสังเคราะห์แสงได้ไม่ดีพืชการเติบโตย่อมแย่ลงแน่นอน And when the mitochondria, for example, are damaged, well, it affects the respiration and management of the plant energy. หรือว่าตรงไมโตคอนเดรียของพืชนั่นเองนะครับถ้าเกิดมันถูกทำลายนะครับหรือทำให้เกิดความเสียหายเพื่อการหายใจและการสร้างพลังงานในตัวพืชมันก็ทำได้ไม่ดีเหมือนกันครับ So overall, as you can see, many things in the plant cell are affected.
เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่ามีสิ่งที่โดนกระทบเนี่ยหลายจุดมากครับในพืช And here is the example of the crossleaf. And what you see, the leaf stomata. When you have the closing leaf stomata, and this happened during critical stages, then the yield reduction will be the highest. อย่างตัวอย่างนี้นะครับเป็นภาพที่บอกว่าถ้าเกิดความเครียดแล้วและปากใบของพืชมันปิดนะครับถ้าเกิดช่วงนี้นะครับเกิดขึ้นในช่วงที่วิกฤตของพืชนะครับเพราะฉะนั้นมันจะกระทบกับการเจริญเติบโตของพืชอย่างมาก So now I'll give you a few examples to prove about the reduction of the ROS. ทีนี้เราจะมาดูนะครับสิ่งที่พิสูจน์ให้เห็นว่ามันสามารถลดเรื่อง ROS ได้ For example, in Arabidopsis thaliana, we had plants exposed, both groups controlled and treated, to high temperature, 50 degrees centigrade, for 1 hour. ในตัวอย่างนี้นะครับเราใช้พืช Arabidopsis thaliana นะครับสองกลุ่มหนึ่งนี่ไม่ได้ทำอะไรอีกกลุ่มหนึ่งก็ใช้ Nutriplant AG นะครับและทั้งสองกลุ่มเนี่ยเจอภาวะเครียดก็คืออุณหภูมิ 50 องศาเซลเซียส 1 ชั่วโมงเต็ม So, with the application of AG, what we're able to do, reduce the hydrogen peroxide, which is one of the ROS. แล้วก็กลุ่มที่ใช้ AG นะครับจะลดการเกิดของ ROS ชนิดนี้ก็คือไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้มากทีเดียวดูจากการทดลอง So because of that, we reduce the damage which would normally cause to the tissue of the leaf. เพราะฉะนั้นพอเราลดการเกิด ROS มันก็ลดการทำลายของพืชนะครับที่ถูกทำลายโดย ROS โดยปริยาย And I know you probably don't see those high temperatures, but we wanted to speed up the process. ถึงแม้เราอาจจะบอกโอ๊ยแต่อุณหภูมิปกติมันไม่ถึง50 องศาเซลเซียสนี่แต่วิธีการทดลองเขาจะเร่งปฏิกิริยามันเลยใช้การทดลองที่50 องศาเซลเซียสนะครับ Okay, now we are looking at the superoxide radical, and also the same thing with the AG application. We're able to reduce the production of the superoxide radical. ในการทดลองอันนี้เราจะวัดเรื่องของอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์นะครับว่ามันถูกผลิตได้มากแค่ไหนและ AG สามารถลดการผลิตซูเปอร์ออกไซด์อันนี้ได้มากแค่ไหนครับ And another example, you may be asking, okay, what is happening under the low temperatures, which are not really common. I know this is a warm country. ถึงแม้บางคนอาจจะถามแล้วถ้าเกิดเจออากาศเย็นเราทำไงถึงแม้ผมก็ทราบนะครับนี่เป็นเมืองร้อนนะครับ But kind of to see if we can see the similar effects. So, at the 4 degrees Celsius for 1 hour, we're able to, with the application of AG, reduce the superoxide radical. และในอุณหภูมิเย็นขนาด 4 องศาเซลเซียสเนี่ยครับเราก็ทำการทดลองที่ระดับนี้แล้วเราก็วัดว่าอนุมูลอิสระซูเปอร์ออกไซด์เนี่ยครับ Nutriplant AG ก็เอาอยู่เหมือนกันครับ So now let's see if we can see the same effects in the field crops, like soybeans, for example. อันนี้ก็สำหรับพืชที่เป็นถั่วเหลืองนะครับหน้านี้มีการแก้ไขเอกสารนะครับดูนะครับตรงนี้ต้องอุณหภูมิในเอกสารเป็น 4 องศานะครับต้องแก้เป็น 50 องศาSo under the same condition, 50 degrees Celsius for 1 hour, with the AG application, we're able to significantly reduce the production of the hydrogen peroxide, which is one of the ROS. และในการใช้นะครับเจลอุณหภูมิสูง 50 องศาเซลเซียส 1 ชั่วโมงนะครับNutriplant AG ก็ลดการเกิดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่โดนเนี่ยครับไม่ได้ใช้มันจะออกมาเหลืองๆนะครับ In corn, for example, we're looking at the hydrogen peroxide. And also with the AG application, we're able to reduce. อันนี้สำหรับข้าวโพดนะครับก็ได้ผลเช่นเดียวกันครับในการลดการเกิดไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ซึ่งเป็น ROS ชนิดหนึ่ง So what we can say that yes, with the Nutriplant product, we can help to reduce overproduction of ROS, reduce the damage, and improve the yield. เพราะฉะนั้นเราก็จะสรุปได้จากการทดลองหลากหลายนะครับก็เห็นว่า Nutriplant AG เนี่ยครับจะช่วยปกป้องพืชให้จัดการกับความเครียดได้ดีลดการสร้าง ROS ได้ดีมาก But the most important is to apply AG at those critical stages. Why? Because those stages usually decide about the yield. และช่วงระยะวิกฤตของพืชนะครับมีความสำคัญมากนะครับพวกเราจะต้องจำไว้ก็คือว่าต้องใช้ Nutriplant AG หรือผลิตภัณฑ์ Nutriplant เนี่ยในจังหวะโดยเฉพาะจังหวะวิกฤตก่อนถึงจุดนั้นนะครับเพราะถ้าถึงจุดนั้นแล้วเกิดความเครียดแล้วมันถูกกำหนดให้เห็นว่าผลผลิตตอนท้ายจะเป็นยังไงดีหรือไม่ดี And just to give you a few examples on the field crops. For example, in corn, one of the most important
stages is between 6 to 8 leaves. Why? Because at that time, plant decide how many kernel rolls to put on the corn ear. ก็อย่างยกตัวอย่างข้าวโพดนะครับระยะวิกฤตของข้าวโพดเนี่ยก็คือตอนที่เห็นคอของใบเนี่ยนะใบที่6ถึงใบที่8ช่วงเวลานั้นนะครับอันนั้นเรียกว่าระยะวิกฤตของข้าวโพดซึ่งตรงนั้นเองเนี่ยครับมันจะเป็นกำลังกำหนดนะครับว่าจะมีเม็ดเนี่ยนะครับมีแถวของเม็ดเนี่ยในฝักเนี่ยจำนวนกี่แถวครับ Now another time would be before, just about 2 weeks before pollination and tasseling. Why? Because at that time the plant decides how many kernels to put on the corn ear. และอีกช่วงหนึ่งคือช่วงก่อนออกไหมนะครับประมาณสัก2 สัปดาห์ก่อนที่จะมีดอกอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับเขาก็จะเป็นช่วงที่พืชเนี่ยครับเป็นระยะวิกฤตมันจะกำหนดว่าใน1ฝักเนี่ยครับมันจะมีเม็ดกี่เม็ดตรงนั้นนะครับเหมือนตัดสินใจจะไปเมดิกหรือเปล่าพวกนี้ฮะ Well, I'll give you some other examples too. เดี๋ยวให้ตัวอย่างใหม่อีกเดี๋ยว Okay, and soybeans. Well, you know, it produces the pods, and the pods you have the seeds. เพราะฉะนั้นอย่างในถั่วเหลืองเนี่ยครับในสุดท้ายมันต้องมีฝักออกมาใช่ไหมครับแล้วในฝักมันมีเม็ด So at the time of production of the small pods and the seeds, plant basically decides which one it should drop. ก็ตอนที่ช่วงที่มันกำลังจะเกิดฝักเล็กๆเนี่ยครับตอนนั้นนะครับพืชมันจะตัดสินใจเลยครับว่ามันจะเก็บฝักไหนและจะมีเม็ดจำนวนเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับสภาวะอาหารตอนนั้น Because the plant usually try to produce a little bit more or keep more pods, but because of the stress, based on how much water, how much nutrient is available, it decides that it can only support limited number. พืชมันก็คิดนะครับว่ามันอยากจะผลิตมากที่สุดแหละแต่พอภาวะตอนนั้นเนี่ยที่กำลังตัดสินใจเนี่ยครับเกิดภาวะเครียดน้ำก็ไม่พอจัดการก็ไม่ได้ดีสารอาหารก็ไม่ค่อยดีมันเลยเลือกว่าอันไหนจะเก็บอันไหนจะสร้างต่อครับ And the soybean plant is determined to make the yield. It may be limited, but still we will get some seeds. เพราะฉะนั้นมันจากภาวะที่มันเจอตอนนั้นมันเลยตัดสินใจว่ามันจะสร้างแค่ไหนแต่พอเครียดมันก็เลยสร้างลดลงครับแต่ก็ยังสร้างออกมาบ้าง But any stress during those pods, small pod production up to the full size seed will decrease the yield more than stress at any other stage. เพราะฉะนั้นอย่างตัวอย่างของถั่วเหลืองระยะวิกฤตของมันสำคัญมากก็คือช่วงนั้นแหละครับช่วงที่มันกำลังจะออกฝักเล็กๆเนี่ยครับมีผลกระทบกับผลผลิตมากกว่าช่วงอื่นๆก่อนหน้านั้นครับ So what is important? How we can help the plants? เพราะฉะนั้นมันสำคัญมากครับที่พวกเราสามารถช่วยพืชของเราได้ With the IG application at the beginning of the pod set at the top 4 nodes, if we apply the product, we help the plant to keep more pods on the plants. เพราะฉะนั้นช่วงที่พืชมันกำลังตัดสินใจออกฝักเล็กๆอันนั้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราใช้นิติแพลนลงไปในจังหวะที่เหมาะสมเนี่ยนะครับพืชมันจะรู้สึกว่าโอเคมันสามารถสร้างได้เยอะนะครับมันก็จะมีผลผลิตได้เยอะครับ And if there is a prolonged drought, let's say no rain, we can repeat application early in the morning after 2 weeks. ก็ถ้าเกิดมันเป็นช่วงแห้งแล้งติดต่อกันยาวสักนิดหนึ่งเนี่ยครับเราสามารถใช้นิติแพลนซ้ำได้นะครับอาจจะเรียกว่าพอใช้ครั้งนี้ไปแล้วมันยังแห้งอยู่แล้งอยู่เนี่ยครับอาจจะหลังจากนั้นอีก2 สัปดาห์ก็สามารถใช้ได้อีกนะครับแต่แนะนำให้ใช้ตั้งแต่ตอนเช้าๆเลยนะครับ We also promote application between 5 to 6 tripholates because we want to improve the vegetative growth and the flowering of the plant. 5 to 6 Yeah. ก็อีกช่วงหนึ่งคือช่วงที่พืชมันกำลังออกใบออกมาในชุดที่5ที่6เนี่ยครับช่วงนั้นพืชมันกำลังยืดกำลังโตนะครับช่วงนั้นถ้าเกิดเราให้นิติแพลนได้ดีก็เป็นระยะวิกฤตของมันอีกอันหนึ่งในการเติบโตของต้นพืชครับ For example, in the fruit trees, what is very important? The flowering, fruit set, and fruit growth. ในช่วงวิกฤตของพืชไม้ผลที่เป็นพืชยืนต้นเนี่ยครับช่วงวิกฤตก็เป็นช่วงของติดดอกพวกติดผลแล้วก็ช่วงที่มันกำลังสะสมน้ำตาลในผลให้ผลใหญ่ขึ้นครับ So application on those stages and also just before the flowering is very, very important. อย่างเช่นตอนกำลังจะติดดอกนะครับการใช้ในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ดีมากถือเป็นช่วงวิกฤตอันหนึ่ง
because we can improve the number of flowers, we can improve number of fruit set, and of course the yield. เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเพิ่มให้มันติดดอกมากขึ้นมันก็มีโอกาสติดผลมากขึ้นแล้วก็มีผลผลิตมากขึ้นครับ And just to show you really how the different product fit overall, and we'll go to some details more. ภาพนี้จะมีการแก้ไขเอกสารคือตรงลูกศรความยาวพวกนี้นะครับฝากแก้ไขด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่จะชี้ให้เห็นว่าสำหรับพืชไร่แล้วจังหวะระยะวิกฤตมันมีหลายช่วงตอนเหมือนกัน We apply the different stages because at the different time the plant has different demand for different nutrients. ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างนะครับไม่เหมือนกันในแต่ละช่วงเวลาเพราะว่าในแต่ละช่วงการเติบโตของพืชเนี่ยครับพืชมันต้องการสารอาหารไม่เหมือนกัน And this applies to field crops, applies to horticultural crops. และขณะเดียวกันพืชสวนก็แบบเดียวกันสไลด์นี้ก็มีการเปลี่ยนแปลงขนาดของลูกศรด้วยนะครับ And what you already realize, probably you've seen it here, the soil is number one product to the soil because what we want to do, improve also the soil quality. เราก็จะเห็นในตัวอย่างนี้นะครับในภาพนี้ว่าNutriplant Soil Plus มีความสำคัญมากนะครับเพราะว่าเราต้องการบำรุงดินนะครับเพราะดินมันก็ต้องเนี่ยเราปลูกพืชบนดินนั่นเองนะทำให้ดินมันดี Now when you look at how the Nutriplant works, basically the more stress on the plant, the bigger the difference between untreated and treated. ถ้าเกิดเราดูกราฟนี้นะเพื่อความเข้าใจเราจะพบว่าเมื่อพืชเจอภาวะความเครียดยิ่งมากเท่าไหร่ Nutriplant เนี่ยครับจะช่วยให้เห็นความแตกต่างระหว่างการไม่ใช้กับการใช้มากขึ้นเท่านั้นครับ And I know already that here in Thailand the plants really are exposed to the high stress because we are getting really excellent results. ในเมืองไทยเนี่ยครับเท่าที่ผมทราบก็พบว่าเราได้ผลลัพธ์จากการใช้ดีมากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะว่าธรรมดาแล้วพืชของในบ้านเราเนี่ยเจอภาวะเครียดเยอะครับ One of the things I like to emphasize the antioxidant activity. อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำก็คือกิจกรรมทางด้านต้านอนุมูลอิสระครับ It's one of the best products on the market to help the plant reduce the ROS production through antioxidant activity. เพราะว่านี่เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆนะครับถ้าแข่งอยู่ในท้องตลาดเนี่ยเพราะว่ามันมีกิจกรรมต้านอนุมูลอิสระดีมากนะครับเพื่อไปจัดการกับ ROS ที่เกิดขึ้น And it's 6.5 times higher than the average product on the market. และในกิจกรรมต้านอนุมูลอิสระในNutriplant AG นะครับถ้าเทียบกับของคู่แข่งชั้นนำในท้องตลาดนะครับดีกว่ากันถึง 6.5 เท่าเลยครับ Now when you look at the yield, when you look at the yield, on average about 19% higher yield compared to the competitors. แล้วเราก็จะเห็นว่าผลลัพธ์ที่ออกมานะครับรวมแล้วโดยเฉลี่ยจะดีกว่าของคู่แข่งที่เขาใช้อยู่นะครับมากถึง 19% เลย So now we can go to specific products. นี้เราจะใช้เวลาในตัวผลิตภัณฑ์แต่ละอย่างกันนะครับ So I'd like to show you, like I mentioned at the beginning, why each product is unique and important. เพื่อให้เห็นว่าแต่ละผลิตภัณฑ์มันมีเอกลักษณ์และสำคัญยังไง We like to start with the product for the soil. เราจะเริ่มต้นด้วยสินค้าทางด้านดินของเรานะครับ Because one thing we want to do, improve the microbial activity in the soil. สิ่งที่เราจะทำคือกระตุ้นทำให้เกิดกิจกรรมเพิ่มประชากรจุลินทรีย์มากขึ้น One thing I want to emphasize here, we are not adding any new microbes to the soil. สิ่งหนึ่งที่เราต้องจำนะครับเราไม่ได้เติมจุลินทรีย์ลงไปนะครับ But we are improving or stimulate the population which is already in the soil. เพียงแต่เราทำกิจกรรมเพื่อกระตุ้นจุลินทรีย์ที่มีอยู่แล้วในดินให้มันขยายมากขึ้นครับ Why we are trying to do it? Because we want to improve the biological, chemical, and physical properties of the soil through microbial activity. ถ้าเกิดมันมีจุลินทรีย์เพิ่มขึ้นในดินสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปก็คือสภาวะแวดล้อมทางชีววิทยาทางเคมีหรือทางฟิสิกส์กายภาพเนี่ยครับของดินก็จะดีขึ้นด้วยครับ At the same time, we add the nutrients which can be utilized by the crops. และเนื่องจากเราเติมธาตุอาหารลงไปด้วยนะครับพืชมันก็สามารถใช้ธาตุอาหารเหล่านั้นดูดซึมขึ้นไป And the nice part about this product, it can be applied to the wide variety of different soils. จุดเด่นของซอยพลัสก็คือว่าสามารถใช้ได้กับดินหลากหลายประเภทมาก Now, to show you that
yes, we are improving the microbial activity. เพื่อเราพิสูจน์ให้เห็นว่าเราเพิ่มภาวะของประชากรของจุลินทรีย์ได้ยังไง